นี่เหมือนพูดได้แล้ว พูดได้สอง คำแรกคือ คำแรกก็คือ มามั้ง ไม่ได้ทำตามทิปเลยนะ กลับมาครับผมสู่เมนูบัฟเฟิลนะครับผมพร้อมกับเมนูใหม่ล่าสุดวันนี้ปอเปี๊ยะดูโอ ทำไมต้องเป็นดูโออะคะ ดูโอเพราะว่าวันนี้เนี่ยธรรมดาก็จะมีแบบยำ3 สหายใช่ไหมแต่เราจะเป็นปอเปี๊ยะ2 สหาย เพราะฉะนั้นก็คือสหายแรกคือไส้ข้างในปอเปี๊ยะเรามีกุ้งเรามีปลาหมึก แต่ว่าจะทำไส้ให้หอมก็ต้องมีหมู3 ชั้นไปนิดนึงส่วนปอเปี๊ยะเรามีแป้งปอเปี๊ยะกรอบนะแป้งปอเปี๊ยะทอดนะครับผมแล้วเรามีสาหร่ายก็อีกดูโอหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นดูโอ2 หน้า you know เริ่มเลยดีกว่าก่อน ให้ อื่น ทำอะไร นะครับ บ้างครับ ของสุดที่รักนะครับผมสุดที่รักช่วย สุด แบบ ที่รั ว่าก นี่คือไอใช่ปะ คนอื่นมาก็นั่งคุยกันอยู่แค่นี้ ไม่นะ ฟักทองของยูแครอทของยู ให้ทำอะไร great นะฮะ นะคะมีดเซรามิกคมได้ใจเอ้ยเดี๋ยวขอบอกโพหน่อยค่ะ มาแล้วนี่ คุณยายเขาบอกเขาไม่อยากเข้ากล้องนะคะ แต่เดินมาแต่งหน้าแต่งตัวเต็มนะ มิสแกรนด์จันทบุรี ยิ้มหวานให้กล้องหน่อยค่ะยิ้มหวานให้กล้องหน่อยนั่นแน่อยากเขินนั่นยังเดี๋ยวกินก่อนลูก ไหนลุงเล่คนไหนลุงเล่คนไหนลุงเล่อันแน่คนไหนจ๋าไหนเรียกจ๋าดิจ๋า ไหนจะนี่อยู่ไหน ไหนมามิแม่ไหนยาย นี่เหมือนพูดได้แล้ว พูดได้สอง คำแรกคือ แหม่ม อ้าวใหญ่แล้วนะ เหรอ แหม่มคือพี่แม่บ้านนะคะแหม่มเขาหรือเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาจะแบบว่าแหม่มมาก่อนประโยคแรก เอาเป็นว่าผมทำหมดเลยด้วยกัน ลืม นะแครอทเราก็ขูดไปเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าอันนี้เดี๋ยวเราจะไปทำเป็นปอเปี๊ยะใช่ไหมเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราก็ต้องการที่จะให้เจ้าตัวเล็กเนี่ยกินง่ายนิดนึงแล้วแครอทก็มีความหวานธรรมชาติมาด้วย ส่วนใหญ่แล้ว สวยงา อ่ะ ม เวลาทำอาหารให้พี่โพเนี่ยความหวานจะมาจากผัก หรือว่ามาจากเรา2 คนจริง โอ้โพบอกปวดหัว ปวดหัวส่วนฟักทองเมื่อกี้คุณก็ขูดไปเลยครับนะฮะตอนนี้สิ่งที่เหลือก็คือหอมหัวใหญ่ก็พอประมาณเหมือนกันไม่ต้องเยอะมากนะฮะต่อไปเรามี โครกขอ เป็นครก เอาไว้บดเหมือนเราบดยา บดเก่งไหม เหมือนแบบในหนังเกาหลีอย่างงี้ค่ะ ตัวข้าวโพดเองก็มีความละเอียดขึ้นต่อไปนะฮะเราใช้ปลาหมึกสัก2 ตัว ฝากคุณพ่อคุณแม่นิดนึงเราต้องทดสอบก่อนนะว่าลูกแพ้หรือไม่แพ้เพราะว่าบางคนอ่ะแพ้กุ้งเนี่ยบางทีหายใจไม่ออกไปเลยนะ หมู3 ชั้นนะครับผมก็มีประโยชน์ในเรื่องของไขมันดีนะครับผมที่ให้กับร่างกายปลาหมึกก็แน่นอนมีคอเลสเตอรอลซึ่งเด็กเองก็ต้องการคอเลสเตอรอลไม่ใช่ไม่ต้องการแล้วต้องการแฟตนะฮะหรือว่าไขมันเนี่ยมากกว่าผู้ใหญ่ 2-3 เท่าเลยทีเดียว กุ้งหมึกหมู3 ชั้นผสมเข้าไป ไหน นะฮะ นั่นลองพูดดิหมูหมึกกุ้ง เคยใช้พูดตัวเองพูดไม่ชัดเลยพริกไทยนะครับผมแล้วก็น้ำตาลให้ความสดชื่นกับร่างกายสุดท้ายสุดผักชีเอาแต่ใบเนาะอันนี้เราจะใช้การคนไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งเหมือนเป็นการนวดเขาไปในตัวเอาแป้งออกมานิดนึงคุณแอนคุณจะแบบว่า challenge อีก1 รอบไหมจ๊ะ ได้อันนี้อยากทำอันนี้อยากทำ โอเคอันนี้อยากทำโอเคครับแล้วเดี๋ยวคุณก็แยกออกมาแบบเป็นแบบ perfect เลยนะต่อไปนะฮะสาหร่ายฟับพูดหลับเหรอ น่าจะรับถือไว้ ยายไม่กล้าพูดนะคะ แค่ถามว่าน้องโพหลับเหรอคำว่าเปล่าเสร็จปั๊บก็ไม่กล้าพูดต่อว่าอยู่ข้างนอก สาเหตุเพราะอะไร ยายพูดเหนอ นอกจากเราทำรายการอาหารด้วยแล้ว ตอนนี้เราก็จะทำรายการสอนภาษาอังกฤษไปด้วยนะคะ เขาเก่งไงภาษาอังกฤษแต่เราแม่ไม่เก่งอ่ะ เช่นคำว่า elephant เราก็สอนลูกแบบนี้เนาะ แต่พ่อบอกว่าแม่เอาใหม่ อยู่ไปเอาให้มันยากแล้วก็ L เฉยๆก็ได้ elephant ไปม้วนลิ้นอะไรให้แบบว่าแทบจะลงคอหอยอยู่แล้ว สาหร่ายนะฮะ เอาไว้โปะบน เสร็จปุ๊บก็นะหามีดที่แบบว่ามั่นๆโป๊ะด้วยเงี้ย
ลูกอยากกินมากมาย เดี๋ยวขอแดดนี้เลี้ยงแป๊บหนึ่งพี่แอนครับพี่แอนจะโชว์ซอสของผู้ใหญ่ไหมครับผม แน่นอนครับ นี่นะคะ ก่อนอื่นเราก็ใส่ซอสศรีราชา ก่อนอื่นคุณก็ต้องเปิดฝาก่อนด้วย อันนี้เราก็จะใส่ซอสญี่ปุ่นหน่อยๆนะคะ เพื่อให้มันหอม แล้วก็น้ำผึ้งหน่อยเดียวนะคะเพราะว่าแม่ไม่ชอบหวาน แต่ว่าแม่ชอบพริกไทยใส่พริกไทยหน่อยนึงเราก็จะมาใส่จานนี้ซึ่งอันเนี้ยจานเนี้ยมันดีอย่างหนึงคือว่ามันเป็นจานซิลิโคนค่ะ ที่จะติดกับพื้นที่เขายึดไว้อยู่ ใช่มัม กินเลยนิสัยไม่ได้ทำตามทิปเลยนะ ไหนเรามาดูกันอีกทีติดกันโรดี้บอยว้าวเย่ให้ไป good man อร่อยไหมลูกอร่อยเยอะมาก ลองทำกันดูนะครับผมแล้วผลออกมาเป็นยังไงบ้างส่งมาให้ดูกันด้วย แต่ถ้าจะให้ดีก็ระวังเรื่องไส้นิดนึงนะฮะอย่าให้หนักจนเกินไปเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยแป้งกับสาหร่ายเนี่ยจะมีความแยกชั้นนะครับง่ายมากไม่มีอะไรยาก และสำหรับวันนี้นะคะ ครับ เราก็จะมาสอนภาษาอังกฤษกัน ในช่วงภาษาอังกฤษ ผิดๆถูก ถูกอันนี้คือเหมือนกับลักษณะปอเปี๊ยะภาษาอังกฤษ spring rolls spring roll แต่ว่าอีกอย่างหนึงนะแต่รูปทรงที่เราทอดออกมาเป็นทรงคล้ายๆกระทงภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไร วันเพ็ญเดือน ลูกตีแทน 12เอาเป็นว่าถ้าใครรู้ว่ากระทงโอ๊ย โอ้ยไม่ท ภาษาอังกฤษว่าอะไร no ส่ง no ข้อความมาทิ้งไว้ด้วยนะคะ แล้ววันนี้เราก็ลาไปก่อนนะคะกับเมนูบักโพพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ